เปิดตัวแล้วนะครับ Honor 20 และ 20 Pro เรือธงกล้องหลัง 4 ตัวจัดชิป Kirin 980 พร้อมแบต 4,000 ก็หลังจากที่มีข่าวหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดทาง Honor ก็ได้เปิดตัว Honor 20 และ 20 Pro อย่างเป็นทางการทั้ง 2 ตัวก็มาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัวด้วยกันความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวที่สำคัญมีเลนส์ถ่ายภาพแบบมาโครโดยเฉพาะด้วยนอกจากนี้ยังสามารถทำคะแนน DxO Mark สูงถึง 111 คะแนนเลยทีเดียวซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้ก็มาพร้อมสโลแกน Capture Wonder นะครับสำหรับการดีไซน์ก็มีการปรับดีไซน์ใหม่หมดจดมาพร้อมหน้าจอไร้ขอบไร้รอยบากแต่จะมีการเจาะรูบนจอนะครับสำหรับกล้องหน้าและมีการย้ายเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมาไว้ด้านข้างตัวเครื่องแทนนะครับส่วนฝาหลังก็มีการครอบด้วยกระจก 3D Glass นะครับดีไซน์แบบ Holographic นะครับหรูหราสวยเก๋ที่สำคัญตัวนี้ยังมาพร้อมระบบ EROFS นะครับไม่รู้มาอ่านว่ายังไงเป็นระบบที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการทำงานประมาณ 20% และช่วยลดการใช้แรมให้น้อยลง 14% เลยทีเดียวสเปคโดยรวมตัว Honor 20 นะครับใช้หน้าจอ All-View Display 6.26 นิ้วเป็นหน้าจอความละเอียด Full HD Plus มาพร้อมชิป Kirin 980 แรมให้มา6 ROM 128 กล้องหลังจัดมา 4 ตัวหลัก 48 ล้านพิกเซลใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 586 เหมือนกับตัว Pro นะครับแต่รูรับแสงจะแคบกว่า f 1.8 ส่วนตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Super Wide Angle 16 ล้านพิกเซล f 2.2 มุมกว้าง 117 องศาตัวที่ 3 เป็นเลนส์ Depth 2 ล้านพิกเซล f 2.4 ถ้าเป็นตัว Pro จะเป็นเลนส์เทเลนะครับส่วนตัวที่ 4 เป็นเลนส์มาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล f 2.4 ถ่ายระยะใกล้สุด 4 เซนติเมตรอันนี้ค่อนข้างแปลกเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่มีใครใส่เลนส์มาโครมานะครับสำหรับการถ่ายภาพตัวนี้ก็มีฟีเจอร์ AI Super Night Mode สำหรับการถ่ายภาพกลางคืนโดยเฉพาะนะครับและก็สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Slow Motion 960 เฟรมเรทด้วยส่วนกล้องหน้าให้มา 32 ล้านพิกเซล f 2.0 แบตเตอรี่ 3,750 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์สามารถชาร์จ 50% ในเวลาแค่ 30 นาทีนะครับมาพร้อม Android เวอร์ชัน 9 ครอบด้วย Magic UI 2.1 มีสแกนนิ้วด้านข้างตัวเครื่องพร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง Virtual 9.1 GPS เป็นแบบ Duo รองรับทั้ง L1 และก็ L5 Bluetooth เวอร์ชัน 5 มี NFC และพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C ก็มีให้เลือก 2 สีนะครับเชฟพายบลูและ Midnight Black ส่วนตัว Honor 20 Pro ก็มาพร้อมหน้าจอ All-View Display ขนาด 6.26 นิ้วเหมือนกันนะครับความละเอียด Full HD Plus ชิปก็ใช้ Kirin 980 เหมือนกัน RAM ให้มาเยอะหน่อย 8 GB ROM 256 กล้องหลังจัดมา 4 ตัวเหมือนกันตัวหลัก 48 ล้านพิกเซลใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 586 เหมือนกันแต่รูรับแสงกว้างถึง f 1.4 เลยทีเดียวนะครับรูรับแสงกว้างมากๆน่าจะเป็นตัวแรกๆนะครับที่มีรูรับแสง f 1.4 ส่วนตัวที่ 2 ก็เป็นเลนส์ Super Wide Angle 16 ล้านพิกเซล f 2.2 มุมกว้าง 117 องศาเหมือนกันตัวที่ 3 ตัวนี้จะใช้เลนส์เทเลแทนนะครับไม่มีเลนส์ Depth 8 ล้านพิกเซล f 2.4 และตัวสุดท้ายเลนส์มาโคร 2 ล้านพิกเซล f 2.4 สามารถถ่ายระยะใกล้สุด 4 เซนติเมตรซึ่งในตัว Pro นี้นะครับสามารถซูม Optical Zoom ได้ 3 เท่าแล้วก็ Digital Zoom ได้ 30 เท่านะครับรวมถึงมี Laser Auto Focus ระบบกันสั่น OIS 4 แกนนะครับมีฟีเจอร์ถ่ายภาพกลางคืนโดยเฉพาะ AIS Super Night Mode แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอ Slow Motion 960 เฟรมเรทพร้อมกันสั่น EAS ส่วนกล้องหน้าให้มา 32 ล้านพิกเซล f 2.0 แบตเตอรี่ให้มา 4,000 มิลลิแอมป์พร้อมชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์สามารถชาร์จ 50% ในเวลา 30 นาทีมาพร้อม Android เวอร์ชัน 9 ครอบด้วย Magic UI 2.1ด้านข้างตัวเครื่องก็มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วระบบเสียง Virtual 9.1 นะครับ GPS แบบ Duo รองรับทั้ง L1 และก็ L5 Bluetooth เวอร์ชัน 5 มี NFC และพอร์ตการเชื่อมต่อก็เป็น USB Type C ก็มีให้เลือก 2 สีนะครับมี Phantom Blue และก็ Phantom Black โดยรวมแล้ว 2 รุ่นนี้ Honor 20 และ 20 Pro สเปคภายในก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับทั้งขนาดหน้าจอความละเอียดนะครับ CPU ที่ใช้ Kirin 980 เหมือนกันนะครับแต่ที่แตกต่างกันก็คือตัว RAM นะครับใน Honor 20 ให้ RAM มาแค่6 GB ส่วนตัว Pro จะให้ RAM มา8 GB นะครับแล้วก็ตัว ROM ตัว Honor 20 ให้มาน้อยกว่านะครับและอีกอย่างก็คือการถ่ายภาพนะครับตัว Honor 20 จะไม่มีกล้องเลนส์เทเลนะครับจะให้แค่กล้องเลนส์ Depth เอาไว้ถ่ายภาพ Portrait หน้าชั้นหลังเบลอส่วนตัว Pro จะมีกล้องเลนส์เทเลนะครับซึ่งสามารถซูมโดยไม่เสียรายละเอียดนะครับแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในตัว Pro จะให้แบตมาถึง 4,000 มิลลิแอมป์ส่วนตัวธรรมดาจะให้แบตมาแค่ 3,750 มิลลิแอมป์อย่างอื่นก็
ล้เคียงกันนะครับส่วนราคา Honor 20 เปิดตัวไว้ประมาณ 14,300 บาทนะครับส่วน20 Pro ประมาณ 19,600 บาทราคานี้เป็นราคายูโรนะครับถ้าเข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเราคาดว่าราคาน่าจะถูกกว่านี้เล็กน้อยนะครับส่วนในบ้านเราจะนำมาขายด้วยหรือไม่ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ